ไปหาเป็นไงบ้างโอเคไหมแต่พี่อย่าลืมคือมันแต่พี่อย่าลืมวันครบรอบเรานะเขามีเซอร์ไพรส์ด้วยได้สิไม่ลืมแน่นอนวันสำคัญแล้วเดินไปดีแบบเท่กัปตันไลออนก็จะเป็นคนที่แบบพูดคำหวานก็คอยหยอดนู่นหยอดนี่ตลอดเวลาก็คือแบบเวลาเจอเราก็จะแบบมีแต่คำหวานมาพูดอะไรเงี้ยแล้วก็เช่นกันเวลาเขาอยู่กับคนอื่นเนี่ยเขาก็จะแบบไปหยอดคนอื่นอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นคนที่แบบมีความแบบเจ้าชู้มีความแบบขี้เล่นอะไรเงี้ยครับทำงานกับโอบก็คือรับเรื่องนี้ว่าโอบเนี่ยเป็นคนที่แบบเป็นนักแสดงที่แบบเขาเรียกว่าเป็นนักแสดงแบบยอดฝีมืออยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ทุกอย่างเวลาที่เล่นกับโอบก็คือแบบผ่านง่ายก็ผ่านเร็วครับรู้สึกว่ากัปตันไลออนเนี่ยถ้าสมมติใช้คำนิยามเขาจริงๆเลยคือเขาเป็นคนที่มีความกระล่อนอะไรบางอย่างเหมือนกันครับคือเหมือนเขาเอาอยู่เนาะก็คือเขาต้อง manage ทั้งฝั่งคณิตแล้วก็มา manage ทั้งฝั่งเราให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยแฮปปี้อยู่ตลอดเวลาครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะว่าครั้งแรกที่ทำงานกับพี่โอบเลยเนี่ยคือเรามีโอกาสได้ไปเวิร์กช็อปเข้าคู่กับพี่โอบก่อนเนาะแล้วก็มีทำพวก acting lesson อะไรต่างๆนานาซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าแบบได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้อะไรต่างๆจากพี่โอบเยอะมากครับเราทำผิดพี่ทำผิดเจ้ากันไปอ่ะมึงต่อยกูทำไมเนี่ยเจ้ามึงทำไมอ่ะโอบเหรอโอบก็เนี่ยเป็นการกลับมาทำงานด้วยกันในรอบแบบนานมากๆก็คิดถึงการทำงานกับโอบมากๆเพราะตอนนั้นทำ Secret Seven ด้วยกันก็เกลียดกันไปเลยอะครับกลับมาครั้งนี้ก็พยายามจะญาติดีกันขึ้นมาแล้วแต่มันก็เข้าตัวครับภารกิจนพนภาภารกิจที่จะกู้คืนศักดิ์ศรีของคนที่มาก่อนอย่างคุณ มันชื่อเววงสวัสดิ์หรือวงสวัสดิ์เลยนี่แหละคุณกำลังถือกระเป๋าไปที่ผมสนใจอยู่อะ พอดีผมกำลังจะซื้อกระเป๋าใบนี้ไม่ใช่คุณคนเดียวที่มีเทสดีคนอื่นเขาก็มีเหมือนกันถ้างั้นเนี่ยผมเอาใบนี้รวมถึงใบนี้ด้วยครับสีไม่คุ้นเวหาริวนะครับผมก็ริวเนี่ยก็จะเป็นแบบจวดอีกสายการบินหนึ่งที่แบบไลออนเนี่ยเขาไปจีบไว้ก็คือคนที่แบบไลออนน่ะนอกใจไปหานั่นเองแต่ว่าจริงๆอ่ะตัวเวหาหรือว่าริวเองเนี่ยเขาไม่ได้รู้ว่าแบบพี่ไลออนที่โอบเล่นน่ะมีแฟนอยู่แล้วอะไรก็เลยเหมือนโดนหลอกอีกทีก็คือโดนหลอกทั้งคู่นั่นแหละครับในเรื่องก็มีความพอแบบเหมือนเจอกันแล้วเหมือนเขาก็จะไม่รู้กันว่าแบบเอ้ยคนนี้เนี่ยคือคนที่แบบเป็นชู้ของแฟนเราอะไรเงี้ยครับก็จะมีความแบบเห็นมองหน้าแล้วก็ไม่ค่อยถูกชะตากันเท่าไหร่รับบทเป็นเวหาครับผมเวหาเป็นสจ๊วตครับผมยูนิฟอร์มก็จะประมาณนี้ครับจะแตกต่างของพี่นิวครับเวหาเนี่ยเคยผ่านอะไรตอนเด็กๆมาว่าแบบทำให้เขาไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองแต่พอเขาโตมาเนี่ยเขาก็ตามหาความมั่นใจในตัวเองขึ้นมานะก็อาจจะออกกำลังกายไปดูแลตัวเองให้แบบดูดีขึ้นครับผมก็คือเวหาเนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องเข้ากับพี่โอบซึ่งเป็นกัปตันเนาะก็คือเราอ่ะเป็นแฟนเขาซึ่งพี่นิวก็เป็นแฟนเขาเหมือนกันแต่จริงๆแล้วพี่นิวเนี่ยคณิตเนี่ยเป็นแฟนตัวจริงของกัปตันไลออนครับผมแล้วเราเนี่ยเป็นเหมือนแฟนที่โดนหลอกมาประมาณนี้ครับความยากของบทบาทนี้ก็คือต้องเล่นยังไงให้เหมือนว่าเราเนี่ยโดนเขาหลอกมาจริงๆคือถ้าเล่นออกมาได้ไม่ดีนะครับผมรู้สึกว่ามันจะดูเป็นตัวละครที่ร้ายมากๆเพราะว่าเราไปทำให้ความสัมพันธ์ของคู่หนึ่งเนี่ยแตกสลายก็คือเราเหมือนเข้าไปเป็นมือที่3นะครับแต่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้รู้เนาะเพราะว่ากัปตันเนี่ยก็บอกเราตลอดว่าเฮ้ยแบบเดี๋ยวแบบเขาจะไปเลิกกับคนนั้นเพื่อมาอยู่กับเราเขาไม่ได้รักคนนั้นแล้วอะไรประมาณนี้ครับ First impression จะรู้สึกว่าเขาเป็นคนนิสัยไม่ดีเพราะว่าเขามีชู้ใช่แต่ว่าพอหลังๆได้อยู่ด้วยกันได้อะไรด้วยกันก็จริงๆเวหาก็เป็นคาแรคเตอร์ของหนุ่มสจ๊วตคนหนึ่งที่มีความเรียบหรูมีความเป๊ะอยู่ในตัวอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งอย่างที่ผมบอกว่ามันอาจจะแตกต่างจากตัวอาคีที่มีความแบบติดดินสูงอะไรเงี้ยซึ่งแบบคาแรคเตอร์มันจะต่างกันชัดเจนอยู่แล้วว่าเราเป็นคนแบบเราเป็นคนเล่นดินเล่นทรายกับเขาเป็นคนแบบอาจจะต้องเดินอยู่ในห้างซื้อกระเป๋าหรูอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็จริงๆถ้าพูดถึงเรื่องน้องก็จะเป็นเรื่องความขยันในการต่อบทเพื่อให้การทำงานมันโฟล์ให้มากที่สุดเลยเงี้ยเพื่อให้กองถ่ายทำงานได้ไวอะไรเงี้ยครับใช่เพราะว่าด้วยจริงๆมันมีปัจจัยหลายอย่างทำให้แบบว่าเรื่องนี้มันถ่ายแอบยากนิดนึงอะไรเงี้ยใช่ก็เลยแบบก็มีความตั้งใจครับผมบอกเลยนะถ้าเคสนี้เนี่ยผมให้สัก 70% เขานอกใจคุณเฮ้ยอะไรวะผมมาแจ้งตำรวจจับคุณผมจะมาจานคุณว่าคุณเวหาวงสุขสวัสดิ์เป็นชู้กับแฟนชาวบ้านแล้ววันนี้เป็นวันศุกร์กลางคืนศุกร์เย็นแล้วกันรถเยอะ
ก็เลยเป็นอุปสรรคนิดนึงในการถ่ายทำตอนนี้ก็ต้องมาถ่ายใต้อุโมงค์ผมรับบทเป็นอัคคีครับผมก็จะเป็นหนุ่มกู้ภัยในเรื่องครับคิดน้อยทำเยอะหมายถึงว่าเป็นคนไม่ค่อยคิดอะไรขี้เล่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็ท่าทางเขาจะไม่ได้แบบเป็นคนปกติเขาจะมีเอวมีอะไรตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับผมจริงๆมันเหมือนดึงตัวเองตอนเด็กมาใช้อะครับใช่ตอนแรกที่คุยกับพี่โจก็พยายามหาว่ามันจะหายังไงอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นคาแรคเตอร์ที่แต่ก่อนเราก็เคยเป็นเด็กดื้ออะไรเงี้ยจะเป็นแนวแบบแก่นๆซนๆอะไรเงี้ยครับเอาตัวเองในวัยตอนที่ยังเป็นสมัยแบบนักเลงอะไรเงี้ยมาใช้อะไรเงี้ยครับใช่ก็ซึ่งมันหายไปนานมากๆแล้วอะไรเงี้ยเราก็พยายามแบบขุดมาว่าแบบมันจะเป็นทางไหนได้มันจะไปทางไหนได้อะไรเงี้ยครับตัวละครอาคีเนี่ยก็ถ้าเทียบในเกมโมบ้านะก็จะมีความเป็นไฟเตอร์มันเป็นรุ่นน้องเราแหละแต่มันมีความแบบจริงๆมีความแบบเฮ้ยลูกพี่อะไรเงี้ยมีความแบบเป็นตัวแบบมือขวาเราเลยแล้วก็แบบเหมือนแบบก็เป็นคนแบบเลือดร้อนประมาณนึงเลยแล้วเขาก็จะมีเขาเรียกว่ามีปมในใจของเขาว่าเขาจะเกลียดคนนอกใจมากเกลียดการมีชู้มากอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็จะตลกดีในเรื่องมันจะมีแบบอะไรที่เขาต้องเจอกับเรื่องนี้แล้วเขาจะอินกับเรื่องนี้มากๆเลยครับพี่อัคคีก็จะเป็นพี่ชายของผมเหมือนกันในเรื่องก็อยู่แก๊งมูลนิธิด้วยกันครับผมก็พี่อัคคีจะเป็นฟีลแบบแบดเลยพี่อัคคีจะเป็นฟีลแบบว่าห้าวแบดตัวใหญ่ๆดูปกป้องผมได้อะไรอย่างงี้ใช่ก็จะดูมีความเป็นผู้นำรองมาจากพี่โตโต้เลยอะไรอย่างงี้แล้วก็จะดูแบบว่าพึ่งพาได้เลยแบบว่านอกจากพี่โตโต้ก็จะมีพี่อัคคีนี่แหละที่เหมือนเป็นอีกหนึ่งเสาที่คอยแบบว่าช่วยทุกคนในมูลนิธิครับอัคคีในเรื่องเนี่ยในมุมที่ผมเห็นที่ผมเข้าฉากกับเขาเนาะก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างพุ่งเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเขามีความอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามันก็เหมาะกับพี่ม่อนดีนะคาแรคเตอร์เนี้ยเพราะว่าไม่ได้เห็นเขาในบทบาทนี้เลยเพราะว่าเรื่องที่แล้วที่เล่นนะเขาเนี่ยเขาจะเป็นแบบอีกแนวหนึ่งเลยพอมาเรื่องนี้เนี่ยเห็นเขาในโหมดที่แบบเขามันดูซ่ามากขึ้นนะครับผมคือรู้สึกว่าเรื่องนี้จริงๆต้องขอชมทั้งพี่ม่อนกับพี่เตเนาะเพราะว่าเขาต้องมาก่อนแล้วก็ต้องมาทำรอยสักทุกวันพอเลิกกองเนี่ยเขาต้องมานั่งเช็ดรอยสักกันก็รู้สึกว่าในแง่ของการทุ่มเทเนี่ยผมมั่นใจว่าทั้งพี่เตกับพี่ม่อนเนี่ยใส่เต็มที่อยู่แล้วก็เวลาเรามีโอกาสได้เข้าซีนกับพี่ม่อนเนี่ยครับก็เห็นว่าแบบพอเขามีโอกาสได้มาเล่นคาแรคเตอร์นี้เขาสามารถดึงให้คาแรคเตอร์นี้มันชายขึ้นมาได้ดีมากเลยครับพอใส่อุปกรณ์เสร็จก็เริ่มสั่นๆนิดนึงประมาณนี้เลยโอเคครับเหมือนน่าจะมืดครับไอ้ผมถือไปด้วยมอนนี่คือแบบลักษณะของเขาคือแบบให้เลยแบบกล้ามใหญ่แบบลุยสายลุยอะไรอย่างเงี้ยครับยิ่งแบบต้องในเรื่องคือต้องแบบมาสักเพิ่มตรงนี้คือแบบดูเข้ากับม่อนมากเลยแบบดูแบบโอ้โหม่อนแน่นมากเลยว่ะอะไรเงี้ยทำงานกับม่อนเหรอจริงๆเพิ่งคุยกันเมื่อวานว่าแบบรู้จักกันมานานมากทำงานโรงเรียนมาด้วยกันแต่เตกับม่อนไม่เคยแสดงซีรีส์เลยด้วยกันเลยนี่เรื่องแรกเราไม่เคยเล่นซีรีส์อะไรกับเขาเลยแล้วพอทำงานด้วยกันเลยรู้ว่าจริงๆเขาเป็นคนที่เติบโตมากับสายละครอ่ะแบบเขาจะมีวิธีการทำงานอะไรที่แบบว่าไม่ค่อยเหมือนเด็กคนอื่นในทีวีอ่ะมันจะมีความเป็นแบบคนละครประมาณนึงเลยตอนแรกก็เก่งๆนิดนึงครับเพราะว่าเราก็แบบไม่ได้สนิทกับพี่ม่อนมากตอนอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเจอจริงๆพี่ม่อนก็เป็นคนน่ารักครับหรือว่าพี่ม่อนเป็นคนแบบเข้าหาเลยชวนคุยอะไรเงี้ยจนแบบตอนนี้ก็สนิทกันแล้วก็แบบคุยกันหลายเรื่องครับเรื่องเล่นเกมดูบอลอะไรเงี้ยแบบเยอะมากพี่ม่อนน่ารักครับเชื่อตัวพี่นะพี่คีเกมไม่เตะแล้วไม่เห็นแล้วไม่ลอยเนี่ยคู่เราเนี่ยมันมีไดนามิกอะไรบางอย่างแล้วกันที่มันมีแบ็กกราวด์สตอรี่ที่ค่อนข้างปูมาแน่นเหมือนกันในระดับหนึ่งเนาะคร่าวๆก็คือความรักเราเนี่ยตอนแรกอ่ะมันก็จะเกิดจากการแบบที่เราแบบไม่ได้ชอบกันมาก่อนแหละครับแล้วก็เป็นเส้นเรื่องที่ค่อยๆแบบมีไดนามิกขึ้นไปประมาณนี้ครับซึ่งเราเป็นคนไม่ชอบการคบชู้การอะไรอย่างเงี้ยครับเราเลยแบบพยายามไปบอกเขาว่าแบบเฮ้ยอย่านะสิ่งที่ทำอยู่มันไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบกลายเป็นแบบเหมือนพ่อแง่แม่งอนตีกันอะไรเงี้ยบ่อยๆด้วยเรื่องนี้เป็นหลัก